รจาเห็นภาพบาดตาบาดใจนี่ยืนกันเป็นคู่ดูรักใครไม่น่าเลื่อมใสสรรเสริญไม่มัวถอยกลับขยับไปใกล้เพราะกูนึกมันไส้เหลือเกินเฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทอง ไอ้อ้วนอ้วนพ่องเลยผอมตายเลยเบาหวานอยู่เฉยๆราชบุตร สู้มันไม่ได้ต้อง มี ถ อะ อย ไรหรือเปล่า นี่พระองค์ท่านกำลังทำสิ่งที่ไม่ดีงาม นี่มาคุยกัน2 ต่อ 2ในที่ลับตาคนแบบนี้ หม่อมฉันว่ามันดูไม่เหมาะนะพระเจ้าค่ะ นั่นแน่ ที่ท่านตาบอดไปหรือเปล่า ไอ้ตาถั่ว ที่รับตาที่ไหน เออ ผู้คนมีตั้งเยอะตั้งแยะมากมาย ใช่นั่งข้างหน้าเป็น รับ 10 ตาคนตรงไหนไม่ทราบ แต่มันก็ไม่เหมาะสมอยู่ดี ไม่เหมาะสมยังไง ผู้ชายกับผู้หญิง มาคุยกันแบบนี้ฮะจับไม้จับมือ มันดูน่าเกลียดมันดูไม่เหมาะไม่ควร มึงไม่ได้จับสิมึงอิจฉา ใช่ เรื่องมึงอะ ราชบุตร เนี่ยเงียบนึกจะได้นึก ไอสัตว์นึกไอสัตว์นึก ด่ามึงด่าใคร นี่กูข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะเฮ้ย มึงด่าใคร ตามไดอะล็อกเนี่ยเขาต้องพูดว่ากู อ้าวก็เรื่องของเขาดิ กูก็จะได้พูดสวนเข้าไป อ้าวเขาไม่ว่าเดี๋ยว กูไม่ได้นึกกูเล่นเรื่องนี้มา18 รอบแล้ว มึงเล่น18 รอบเองกูเล่นมา100 กว่ารอบกูยังจำไม่ได้เลย กูชื่ออะไร กูเรื่องของมึงดูจะชื่ออะไรมึงถามกูมึงจำชื่อตัวเองไม่ได้คนบ้าอะไรจำชื่อตัวเองไม่ได้มาถามคนอื่น มึงนี่กวนตีน นี่กูข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะเฮ้ย เถียงเขาไม่ตกฟาก ต้องฟาดเก็บไตหาเลยไปเสียเดี๋ยวดึก ลืมไปหรือเปล่า ว่าท่านเป็นใคร แล้วเราเนี่ยเป็นใคร ทหารปลายแถวเยี่ยงท่าน มายืนตีตนเสมอนายเช่นนี้ทำแบบนี้มันไม่เหมาะไม่ควร ไม่มีใครสั่งสอนบ้างหรือยังไงฮะ สุดยอดฟาบาท มันจะมากไปแล้วราชบุตร ใช่ข้าเองเป็นแค่ทหารชั้นปลายแถวเข้าใจถูก แต่ไม่ใช่เพราะทหารปลายแถวอย่างข้าที่ออกศึกออกสงครามสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับองค์กษัตริย์ หม่อมฉันน่ะมีฝีมือ ถึงเป็นแค่ทหารปลายแถว มึงจำชื่อเจ้าได้หรือเปล่าหรอกโถคนอย่างมึงออกเคียงข้างกษัตริย์มันจำชื่อเจ้าได้เปล่า กูจำได้ เจ้ามึงชื่ออะไร โขมมาพัด นี่โขมพัดเขาเลิกทำศึกไปตั้งนานแล้วเขาอยู่กับเมียเขา กูพูดถึงสมัยก่อน เรื่องของมึงจะพูดถึงใครก็เรื่องของมึงไปเสียไม่ต้องมาคุยกับกูเดี๋ยวดึกไป ก็กูจะเข้าเรื่อง มึงก็มาดึงกูออกนอกเรื่อง กูจะพูดอะไรก็เรื่องของกูมีหน้าที่แซม ยุรนันท์ ขอบคุณ เอาสกูลืมเลย ถึงหม่อมฉันจะเป็นทหารชั้นปลายแถว แต่หม่อมฉันก็ออกรบเคียงบ่าเคียงไหลมามีชัยชนะมาทั่ว10 ทิศผิดกับพระองค์ท่าน แหมทำตัวเป็นจะเด็ดชะมึงชนะมา10 ทิศ พระองค์ท่าน ดูถูกหม่อมฉันเกินไป ว่าแต่พระองค์ท่านเถอะมาว่าหม่อมฉันเป็นทหารชั้นปลายแถว แต่พระองค์ท่านน่ะหนังสือสักตัวอ่านออกหรือเปล่า เคยเรียนบ้างหรือเปล่าอย่าว่าแต่หนังสือเลย จะออกศึกออกสงคราม ก็คงไม่ต้องกำดาบกำทวนหรอกจะไปในสงครามได้ ก็ไปในฐานะของทหารที่อยู่หน่วยเสบียง มือที่จะต้องจับดาบ ก็จับได้แค่ทัพพีตักข้าวให้พวกทหารอย่างผมฉันแหละ จุดอยู่นี้นะ ไอ้สารนั่นเลวว่าเจ้ากู หยุดคำเจรจาของเจ้าเถอะ อย่าไปยอมมันฝวัด จะด่าทอข้าเช่นใด ท่านด่าได้ ทุกวันนี้ข้ารู้ตัวข้าดี ว่าชีวิตของข้าอยู่ในจุดใด เพราะฉะนั้นกลับไปดีกว่า ไม่มีทางข้าอยากมีเรื่องข้าอยากมีปัญหาทำไมทหารชั้นปลายแถว จะมีปัญหากับพระองค์ท่านไม่ได้หรือยังไง ก็บอกแล้วว่าฝีมือท่านน่ะมันไม่มี จะไปในกองเสบียง
ก็ไปเพียงตักข้าวให้พวกทหารอย่างหม่อมฉันเท่านั้นพระองค์ท่านน่ะมันไม่มีฝีมือ ว่าซะเจ้ากูร้องไห้เลยอย่าไปยอมมันประมาทคนอย่างนี้ต้องสู้มันพิสูจน์ตัวเอง เอาสิ ขอเดชะมันจะเกินไปแล้วพระองค์ไม่ต้อง เดี๋ยวผมฉันขอลงมือเอง อ๋อ นี่นายว่าขี้ข้าพลอยเหรอ กูรักนายกู มึงอยากจะมีปัญหากับกูเหรอ รักน้ำรักป่ารักซากุระ คนละเรื่องแล้ว อ๋อ กูว่านายมึงออกตัวแทนนายมึงอยากจะมีปัญหากับกู มึงรู้ไหมว่ากูคนโปรดของพระเจ้าหย่าเหมันเทวี มึงคิดจะมีปัญหากับกูเหรอ ได้ วันนี้มึงมีปัญหากับกูได้ ช้าก่อน ทำไม ปล่อยมือ กูไม่ปล่อย ปล่อยเถอะ กูไม่ปล่อย ขอร้องมึงกระชากสกูเวียนหัวไปหมดแล้ว ขอเดชะ ไม่ไหวละมันกระชากเสวียนหัวไปหมดแล้วจะไปยอมมันพระยาคาพบาท พอแล้วเหรอ จะอ้วกแล้วเนี่ยสู้มัน ก็เอาสิ ถ้าหากว่าคิดจะดูถูกดูแคลนกันถึงเพียงนี้ คนอย่างข้าสุรินทร์ยอต้องไปขอยอมแพ้คนอย่างท่านก็แล้วกัน อ้าวก็ได้โอ้ย รอบสังหาร โอ้ โอ้โหไอเวนเยี่ยมสดด้วย มา ระวังตัวนะพ่อครับต้องเป็นเรื่องแน่ๆเลยนะ เอ้ย โอ้ย สุรินทร์ยอ โอ้ยหน้าตาดีซะเหลือเกินพระคุณ เป็นใครที่ไหนกันไม่ทราบ ถึงได้มาทำกิริยามารยาทไม่เหมาะไม่ควรณสถานที่นี้ ไม่รู้จักข้านะกุลทนคนเก่ง เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าหย่าเหมันเทวี เป็นเพียงแค่ทหารชั้นผู้น้อย จึงได้อวดใหญ่ เพราะถือว่าเป็นทหารโปรดปรานของพระเจ้าย่าข้าพเจ้าจะแนะนำตัวให้รู้จัก รัฐทายาทราชบุตรองค์น้อง สุรินทรา โอ้ ทำการสิ่งใดควรไตร่ตรองสักนิด ไม่ใช่กระทำเยี่ยงนี้ นึกว่าใคร พี่กับน้องนี่เอง เอ้า อยากจะรู้เหมือนกันว่าฝีมือพอมี พอกับฝีปากหรือเปล่า รังแกคนที่ไม่มีทางสู้เยี่ยงเสด็จพี่ อย่างนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าลูกผู้ชาย สุดยอด เรามาลองกันดีกว่า มา ฝากแก้แค้นด้วยพระองค์ท่าน เฮ้ยหยุด หยุด เอ้า ท่านลุง ไอเวนไอเวนไม่ใช่จุดที่น่าเหยียบตรงนั้นน่ะ สวัสดีท่านขุนเสือก ขุนศึก กูขุนศึกเจมส์นรงค์ ครับผม มึงนี่อยู่ทุกยุคทุกสมัยเหมือนกันนะ เขาไม่ยอมให้แก่ เขาไม่ยอมให้ตาย เขาออกให้จนกว่าตลาดจะวายจ้ะ อุ้ยวายไปครึ่งที่แล้ว ท่านลุง อ่า ห้ามข้าพเจ้าไว้ทำไม นี่มันเรื่องอะไรกัน พระเจ้าค่ะ ขอถามท่านลุงหน่อยเถิดว่า ไอ้ทหารชั้นปลายแถวผู้นี้ อยู่ในสังกัดของใคร อยู่ในสังกัดของลุงเอง สังกัดของท่านลุง ท่านลุงรู้ไหมว่า มันกำลังกระทำการสิ่งใดกำลังจะฆ่าเสร็จพี่ของข้าวกระหม่อมข้าพเจ้าผู้นี้ แต่ด้วยครานี้ ไม่มีใครตักเตือนข้าพเจ้าผิดหรือ ที่ข้าจะเอาชีวิตของมัน เอาล่ะ ลุงขอจัดการเรื่องนี้เองนะพระเจ้าค่ะ ถ้าท่านลุงทำได้ ก็แล้วแต่ท่านลุงแล้วกัน เจ้านายลูกน้องรูปร่างเท่ากันเลย มึงเล็กกว่าพวกกูมากเลยมั้ง ถึงว่าอยู่สังกัดเดียวกัน ดูนี่ กูกับเจ้านาย น กู กนก รับรางวัล คนอย่างมึงไม่น่าได้รางวัลหรอกไอ้นุก คุณครับทำไมคนอย่างเขาไม่น่าได้รางวัลตรงไหน ได้ตังค์ก็ตลอนกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน เอาไปซื้อของ มึงรู้แล้วทำไมไม่ห้าม กูดู YouTube กูถึงรู้ โอ้ยนี่กูดังใน YouTube ด้วยเหรอ มึงนี่มันไหลไปทั่ว เรื่องของกู ไอ้กูทนมึงทำอะไรของมึง เขาเป็นใคร แล้วมึงเป็นใคร นี่คือพระบรมสานุวงศ์สายเลือดของกุสุมารธาตุมึงแค่ทหารชั้นปลายแถว ถูก มึงหมิ่นเกียรติของพระองค์ท่านมาก
ใช่ โทษสานุโทษของมึงที่ต้องได้รับ ทหาร จับตัวไอ้กุนทรไปประหารชีวิต ช้าก่อน พระเจ้าย่า พระพันปีหลวง ลักษณะจะอยู่ไม่ถึง1,000 ปีนั่นนะออกมาแล้วอะเป็นห่วงพระวรกายพระองค์ท่านเหลือเกิน ไอ้บ้านี่ก็จะแค่100เอง เกียรติลิเกคณะนี้จริง เชิญพระพันปีหลวงขึ้นดีๆพระเจ้าค่ะ ๆ ที่อุตส่าห์เดินทางมา รับเชิญสอนรามอยู่ดีๆ แล้วต้องมาที่นี่เนี่ยมาเจอปากคอพวกมึงเนี่ย คืนนี้กูก็เลยพลาดการเกี่ยวกับสอนรามไปเลย ขอเดชะพระองค์ท่านพระองค์มาที่นี่อะดีแล้วพระยะค่ะ ทำไม เดี๋ยวดวงแก้วไม่มีเพื่อน ใคร หัวเราะโดขนาดนั้นแหม ชมในความสวยความงาม เอะอะก็ว่ากันตั้งแต่ฉากแรก คนนั้นก็อย่างนั้น คนนี้ก็อย่างนี้ ดวงแก้วอย่างนั้น ดวงแก้วอย่างนี้โธ่ กูก็นึกว่ารุ่นนี้หูเหอคงจะแย่ ได้ยินที่กูเมาส์กันหมดเลย รุ่นเนี้ยชมอะไม่ได้ยินแต่ถ้าเล่นทานอะเปี้ยะเลย จะบอกใครที่พวกมึงนั่งสลอนอยู่เนี่ย ก็เพราะได้คนรุ่นพวกกูนี่แหละ บุกเบิกทาง จะบอกให้นะ อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งฉันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะเห็นสวยก็ช่างมันก็ช่างมัน อย่างน้อยๆชีวิตไม่มีใครห้าม นี่สุนทราพรร้องเพลงตั๊กแตนด้วยเหรอ นี่มึงคนสนิทกันไม่ใช่เหรอ จริงๆเนี่ยมึงอะหน้าตายคนแรก เนอะ แต่กูรักเทิดทูนด้วยหัวใจ นั่นแน่ แกยังไรก็ยังสวย จริงไหมพระเจ้าค่ะพระพันปีหลวง แต่ปีนี้โค้ยไปเยอะ อะไรคอยป้านี่พวกมึงนี่นะ นี่เมื่อกี้นี่เข้าห้องพระเอะอะโวยวายเสียงให้ลั่นไป เกิดเรื่องอะไรกันขึ้น นี่มันบ้านเมืองของฉัน หรือว่ามันเป็นตลาดนัดกันแน่ ขอเดชะถอยบังคมพระยาพระเจ้าย่า โอ๊ยตายแล้ว หลานฉันมาเหรอเนี่ยสุรินทรามาลูกมานั่งตรงนี้ลูกตายทำไมย่าไม่รู้ ไม่เห็นมีใครมีใบบอกมาให้ย่ารู้ว่าลูกจะมาวันนี้ เอาแล้วนี่เรียนจบแล้วยังไงเนี่ยทำไมครูเขาไม่มีจดหมายมาให้ย่าย่าจะได้เอารถไปรับ แล้วนี่ยังไงมาดุมคนเดียว แล้วอย่างนี้ไม่มีใครรู้ว่าหนูมา แล้วทำยังไงกัน เพ ล่ะ ราะว่า ย่า เด็ก หนู ส เป็น มัย หนึ่ง ใหม่เนี่ยเข้าใจไหมพ่อแม่คลอดลูกมาก็ไม่ทำตามโบราณเนี่ยรุ่นเนี้ยโบราณเนี่ยรุ่นเนี้ยตอนเด็กๆเนี่ยปู่ย่าตายายเขาพอคลอดมาปั๊บเนี่ยก็ช่างเท้าตบปาก เฮ้ย พูดเก่ง บ้า พูดเก่ง กบ เก่ เขา ง เอาเขียดตบ เครียดตบอีบ้า อ๋อเหรอ มึงบ้า นี่เจ้านะได้เงาหัวขาด มึงนี่นินทาพระพันปีนะ นี่ พูดเก่งตั้งแต่เล็กยันเก่ง แม่กำลังทักหลาน ว่ายังไงลูกแล้วหลานก็ไม่ทักย่าย่าก็เลยหยุด พระเจ้าย่า อืม คือข้าพเจ้าเองเนี่ยเดินทางกลับมา ก็กำลังเกิดเรื่องเออาโวยวายจึงได้เข้ามาดูโดยที่ไม่ได้ไปหาพระเจ้าย่าก่อน อืม ก็อยากจะรู้ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะคือเรื่องอะไร มีทหารชั้นปลายแถวอยู่คนหนึ่ง ทำไมลูก คิดการใหญ่ รอบปวงพระชนหวังที่จะเอาชีวิตของเศรษฐีสุรินยอ หือ ใครๆก็รู้อยู่ว่าเศรษฐีสุรินยอ ไม่มีฝีไม้ลายมือที่จะสู้ได้ เอ้า ข้าพเจ้า มี จึ รื่อง นี้ ได้ขัดขวางเอาไว้ ก็เพิ่งจะรู้ว่าทหารไปแถวผู้นั้น อยู่ในใต้อานัตของท่านลุง โอ้มิน่าล่ะ นี่ พระเจ้าค่ะพระพันปีหลวง ถึงว่าท่านจะเป็นถึงพระปิดตุลาแล้ว เป็นลุงของรัฐทายาทว่าที่กษัตริย์องค์ต่อไป พระเจ้าค่ะ ก็อย่าถือวิสาสะ จะต้องไปฆ่าใครต่อใครเขาตามอำเภอใจไม่ได้นะ ฉันจะบอกเอาไว้สักก่อน พระเจ้าค่ะ แล้วนี่มันต้องมีเหตุผลต้นความ แล้วเหตุผลต้นความมันเกิดอะไรขึ้นไหนใครอยู่ เธออยู่ในที่เกิดเหตุหรือเปล่า ขอได้ชะหม่อมชั้นอยู่ตั้งแต่เหตุแรกเลยพี่ค่ะ เอาจริงๆหรือยังไง เล่าป ไอ้สันโต๊ดเขาอยู่ หม่อมชั้นเห็นอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่ค่ะ ถ้ารู้เห็น พูด เหตุการณ์ ในเล่าให้ฉันฟังสิว่าใครผิดใครถูกมันมีอะไรบ้าง ในฐานะก้ากระหม่อมปิดพฤศจิกา ขอราย อะไร งาน นะ เดี๋ยวก่อนมันคืออะไร ไอ้นี่เขาปิดตุลาแล้วไงกูต้องปิดพฤศจิกาแล้วล่ะ แหมปิดตุลาแปลว่าท่านลุง เออ ไอ้งู นึกว่า ไอ้นี่มึงจะไปปิดพฤศจิกาอะไรของมึงบ้าบอกก่อ ข้าน ราช แต่ การรุ่น นี่ เดียว นี่ กัน เป็นท่านลุงแล้วเหรอ ท่านลุง ต่อไปพวกมึงต้องอาศัยใบบุญกูเข้าใจไหม แล้วนี่รุ่นหลานกันแล้ว นี่หลาด แหมทำหน้าอ่อนแข่งกับเด็ก เ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ เออ โอ้โห เล่นลิเกอย่ามักง่าย ก็พวกมึงเล่นกันแบบ อย่า นี้ ห่ ไง วงสวย เลยว่างกันอยู่อย่างนี้ไง เติมหนวดให้กูหน้าเวที ไอ้ปลาไหล ถึงจะ ไส้ เติมอย่างไร กูก็ดูเด็กกว่าพระพันปีหลวง มึง เอ้ย มึงหมดคนเปรียบเทียบแล้วใช่ไหม เด็กกว่ามึงเนี่ย แหวงมาตรงกูอีกแล้ว กระหม่อมรักมาก ฝังไว้ในหัวใจ มึงรู้ไหมว่าในมือกูถืออะไร ถืออะไรพระเจ้าค่ะ ปากกา อ๋อ ถ้าเช่นนั้นเป็นคนที่สวยที่สุดในใจกระหม่อม มึงรู้ไหมว่าพระพันปีถือปากกาไว้ทำอะไร ทำอะไร จดแต้ม นี่ปลาไหลไส้ สมัยนี้เขาน็อกเลยกันแล้ว บ้า กูเล่นจดแต้มไม่เป็นแล้ว ถึงว่าแม่หม่อมฉันได้เหงาอยู่ที่บ้าน ขอเดชะ แล้วเอามาไอ้ เล่า ชัน มา โต๊ด เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า พระองค์ท่านสุรินยอกำลังเจรจาความกับสุนันทินี ไม่ใช่ สุนันทินีคนละเรื่อง ชื่อคราวหน้าขอไดอะล็อกชื่อเป็นส่วนตัวนะพะยะค่ะจะได้ท่องไว้ สิรินทา สุรีพร เออ สุนันทาไหนของมึง ขณะนี้จำชื่อเรื่องไม่ได้เลยสักคน ก็ปูนนี้กันแล้ว กำลังเจรจาอยู่กับองค์หญิงสุรินทา สุรีพร นี่มึงนี่ผิดซ้ำแซะเนาะ ถามว่ากูเคยด้วยอีกบ สุรีพร มาถึง ไอ้กรุงทนคอมเพล็กซ์ กรุงทนเฉย กรุงทน ๆกุนทน กุนทน อะไร กุนทนที่แปลว่าหู ถ้ากรุงทนนะคาเฟ่ อ้าว รู้ได้ไงอ่ะ กูไปกับพระพันปีหลวง อ๋อมันมีเที่ยวคาเฟ่ด้วย ใช่ ไม่ได้เที่ยวกูเป็นเด็กเสิร์ฟ ก็ รุ่นนั้นรุ่นบุกเบิกนะ ถึงว่ากรุงทนเขาถึงได้เจ๊ง สมยศเขาปลดเกษียณแล้วไม่งั้น อ๋อ ยังโอ้โหรุ่นนี้ยังอีกนาน อ๋อ ไอ้กรุงทน มันเข้ามาถึงนี่ทำท่าให้ดูพระยาค่ะพระบาท เล่าด้วยทำท่าด้วย เอาให้มันครบสูตร เดินมา แขนก็ ไม่ ไม่ ฟัง ค่อย อี จะ ละ ดี ฆ่าอีลม โอ้ เห็นพระองค์ท่านสุรินยอกับสุริพรกำลังเจรจากันอยู่ มาถึงเคลื่องดาบ มัน ไม่เกรงใจ ไม่เกรงใจแม้แต่นิดเดียว หลังจากนั้นไม่พออ ม ยังมาต่อว่าต่อขานพ่อตาหวานของผมฉัน อืม เราอยู่โซนเดียวกัน เราต้องชมกันไว้ หน้ากรกับหน้าพี่เริ่มคล้ายก็เข้าไปทุกทีแล้วนะอยาก ไม่ ห เป ล่อ รียบเทียบกับเขาเลย อยากหล่อเหมือนกรรัชชานนท์ โอ้โห เท่านั้นยังไม่พอ ไปเกาหลีเดี๋ยวให้ไป อะไรนะ ไปเกาหลี ไปกรุงเทพให้รอดก่อนดีกว่าพะยะค่ะเกาหลีไม่ต้อง เท่านั้นยังไม่พอ ยังมาดูถูกถากถางฝ่าบาทต่าง ๆ นานา ด้วยความที่ทนไม่ได้ อืม หม่อมฉันจึงช่วยดาบ หมายจะปะมือกับมัน กตันอยู่ แต่รู้ทั้งรู้ว่าแขนตัวเองไม่มีแรง เพราะใกล้จะเป็นอัมพฤกษ์แล้ว อืม จึงตัดสินใจส่งดาบให้ฝ่าบาทต่อสู้ น่ะ ลืมไปว่าฝ่าบาทสู้ไม่ได้ ไอ้กุนทนไม่เคยปานี้เลย รู้ทั้งรู้ว่าฝ่าบาท ฮะ ไม่มีฝีมือ เออ มันแทงซ้าย มันแทงขวา ขอเดชะหลบเอาเองนะเพราะแขนของฉันกะไม่ถูกพี่ยะค่ะ เสียงเอา เสียงเอานะพี่ยะค่ะ เออ ถ้าเป็นอะไรไป เป็นอะไรไปไม่เอาเรื่องมึงเป็นหลานกูแท้ รับได้เก้า ๆแต่ว่ามึงก็ต้องคิดมากหน่อยนะ คิดมากทำไมพี่ยะค่ะ ไม่มีใครให้มึงแดกแล้วล่ะ ผมชักเปลี่ยนทางแทงก็ได้พี่ยะค่ะเพื่อเกิดอุบัติเหตุ ว่าไป ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวพระองค์จะเพลิดเพลินกับ ไม่ แหมมึงนี่มันจริง ขอเดชะแทงซ้ายแทงขวาแทงซ้ายแทงขวาแทงซ้ายแทงขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวา พระพันปีหลวงพระเจ้าค่ะ ๆ อะไร เก็บเอวไว้ทำกายภาพบำบัดเกิด แหมถึงไม่ได้ใช้ก็มันฝึกฝน แล้วห่างผัวมา 20 ปีแล้วคิดดูเถอะ บ้าหรือเปล่า อันนี้เอาไว้ทำนี่เย็นๆเนี่ยย่าต้องเดินไปออกกำลังกาย ไปเข้าทำอะไรเขาเรียกราคะน่ะ โย โอ้ คะ คะโอ้โถราคะที่ไหนล่ะ ฝังหู เนี่ย เอาต่อ ถึงว่ามนต์ศาสตร์ไว้ให้กลับบ้านไปทำราคะกับมนต์ศาสตร์นี่เอง โยกูทำกระดวงแก้ว อ๋อ สู้กันประมาณ 3 นาทีกว่า อืม เกิดเพียงพล้ำสู้ไม่ได้ อืม องค์ราชบุตร ผู้หน้าเลียว จมูกโดง่งคิ้วคม ตาเข้มผู้นี้ โอ้โห มึงนี่ชมทุกจุด คนไหนสิรินทานิยากร อะไรเขาชื่อสุรินทรา ชื่อยากจริงๆเลย
คราวหลังไปอำเภอแล้วเปลี่ยนชื่อสุเฉยๆนะพระยาบาทองค์ชายสุรินทราเข้ามาช่วยไว้ เกิดการต่อสู้ แทงซ้าย แทงขวา แทงซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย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 หม่อมฉันแนะนำให้พระองค์มีผัวสักทีเถอะพระยาค่ะ มันก็จะดีนะ จะได้ใช้เท่าที่ฝึกมาพระยาค่ะ เออ สู้กันประมาณ 3 นาที เป็นหก 6 นาทีแล้วตาหนวดนี่เข้ามาทีเดียวเชียว เข้ามาขัดข ขุ วาน ง ศึกเจนนรงค์ ขุนศึกเจนนรงค์กัตตุโซคนนี้ มีกระจุโซ่ด้วย พระยาค่ะ แล้วแต่มึง ขอบพระไทย สู้กัน ไม่ได้สู้นี่หว่า เข้ามาตัดสินประหารแล้วผมก็เข้ามาขวางเนี่ย สรุปกูสู้หรือไม่สู้ มึงอยู่ในเหตุการณ์เปล่าวะเนี่ย อยู่แต่กูเหนื่อยแล้วไง อ๋อเอาละรู้ละ ขอบพระไทย แม้เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย เรื่องนิดเดียว ก็แค่เรื่องมันมาจาก ไอ้เลือดเฉลยเนี่ยเหรอฮะก็มาเป็นเรื่องเป็นราว ไม่ต้องไปใส่ใจหรอกลูก ของแบบนี้ มันก็เกิดปะทะกันได้ลิ้นกับฟันอยู่ทุกวันไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวไปนอนกับย่าแยกย้ายกันเข้าพักดีกว่ามาลูกดีไหม พระเจ้าย่า อะไรล่ะ แม้แต่ผู้ใดคิดการใหญ่ทำให้ราชวงศ์เลือดตกยางออกเท่าแมลงวันดื่มอิ่ม ยังมีโทษถึงประหารชีวิต แต่นี่หวังที่จะเอาชีวิตแบบมีเจตนา พระเจ้าย่าปล่อยให้นิ่งเฉยดูดายอย่างนี้ได้หรือพระยะค่ะ หมายความว่า ลูกจะเอาเรื่องให้ได้อย่างนั้นเหรอ ผิดก็ต้องว่าไปตามผิด เอาแหมพ่อหนุ่มไฟแรง เรียนจบหมาดๆกำลังร้อนวิชา พระเจ้าค่ะ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวย่าจัดการให้ ถูกต้องตามธรรมเนียม คุณทนลูก คุณทนดูตีนมานะ โอ้โห นั่งเฉยเลยน่าเอ็นดูสินะลูกเอ้ยนะใครๆก็โอ้โหเห็นไหมน่ะเห็นไหม ลวกกระ น่ะ โปรงด้วย จะไม่ให้เอ็นดูยังไงน่ะเห็นไหมน่ะโอ้ยสูงอีกหน่อยลูก นี่มึงเล่นพระพันปีหลวงไปแล้วใช่ไหม อะไรมึงอะไรของมึงเนี่ย เล่นดัมมี่เนี่ย มึงเนี่ยมึงจับแข้งจับขาได้ไงพระวรกายของพระองค์ท่าน อ้าวก็เราเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าย่าเฮมันเทวีฮะหรือว่าท่านอิจฉาได้ยังไงฮะท่านขุนเสือก ขุนศึก นี่แหละเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลาน เห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เจ้าค่ะ ได้ยินแล้วใช่ไหมลูก เจ้าค่ะ ว่าอะไรมันเกิดขึ้น เอาอย่างนี้นะ ไหนๆก็ไหนๆรับโทษไปหน่อยเดียว อย่างละนิดอย่างละหน่อย นิดเดียว คนก็จะไม่ได้นินทาว่าย่าก็ตำหนิย่าได้นะลูกนะ อ๋อได้แล้วแต่พระเจ้าย่าพระเจ้าค่ะ โอ้โหถ้าอย่างนั้นพ่อสันตุส ซานโตส พ่อสันตุส สันตุ๊ดอยู่ คน ที่ นี้ นี่ ขอความช่วยเหลือหน่อย รับได้เก้า จิกกะลาหัวกุนทน ไปฟาดด้วยหวายแช่เหี่ยว30หวายไป รับได้เก้าไป ไป สมควรแล้ว ตาขวาง สมควรที่มึงจะโดนหวายแช่เยี่ยว ขอเดชะพระพันปี ว่า เยี่ยวใครพระยะค่ะ มึงเที่ยวใครก็ได้ เยี่ยวใครก็ได้ อ่ะ มึงเข้าไปในตำหนักของนั่นแหละพระพันปีนั่นแหละ มึงเชื่อกู อ๋อ บนที่นอนยังแฉะอยู่ เอาไว้ไปคุก กูใส่แพมเพิร์ด มีแพมเพิร์ดด้วย ไป พอใจแล้วนะลูก ขอพระทัยพระยะ ถ้าอย่างนั้น รีบไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่ แล้วพรุ่งนี้ พบกันกับย่าที่หน้าท้องพระโรงมีข่าวดี ไปฟังพร้อมๆกันนะ แล้วคนเราเนี่ย อยู่ดีๆ ก็ทำตัวให้มันสงบเสงี่ยมเจียมตัว อยู่ในที่ของตน อย่าทำอะไรที่มันมีพฤติกรรม ให้มันล่อแหลมนักอ๋อตายจริง หลานย่า พระยะค่ะ ไปเรียนอย่างเดียว ตั้งอกตั้งใจเรียน เจออะไรสวยๆงามๆมาหรือเปล่าลูก โถพระเสด็จย่าสินทาเนี่ย มันแต่ฝึกฝีไม้ลายมือเพื่อหวังที่จะได้กลับคืนสู่บ้านเมือง โอ้ตายแมนมากลูกย่า ไม่มีหรอกที่จะนอกลู่นอกทาง แมนนะ ไปมองใครที่ไหนทั้งนั้นเลยพระยะค่ะ ย่ามีเห็นไหมลูกสีเขียวๆเนี่ยพระหลานหลวงสุรีพรนี่ย่าเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลย ลานหลวงเลย ใช่พระหลานหลวงนะลูกเนี่ยเดี๋ยวรู้จักกันไว้พระหลานหลวงเห็นไหมเรียบร้อยกิริยามารยาทดีนะ เด็กคนนี้นะย่าการันตีได้ ก็สวยดีนะพระยะค่ะ
ก็อย่างที่พูด ตรงไหนควรอยู่ก็อยู่ ตรงไหนทำประโยชน์ได้ก็ทำไม่ได้ ก็อย่าล้างคนอื่น แล้วก็อย่าลืมล่ะ ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตในที่นี่มึงเป็นได้แค่อีเลือดฉันเลยเท่านั้นจำไว้ เสด็จย่า เชิญเข้าพักพระพันปีหลวง อย่าทรงคิดมากนะพระยาค่ะราชบุตรสงสารจริง เมื่อสิ้นคำเยาะเย้ย ๆอย่าใส่ผ้าไทยพระยาค่ะ ปวดใจจังเลยหนอเราอย่าเหตุมันท่านกล่าวสุดที่จะเล่าเฉลยอย่าเหตุมันท่านทำไม่ถูกด่าเราว่าลูกเฉลย อย่าใส่ผ้าไทยราชบุตรกลับเข้าพักกราบพระยาค่ะเชื่อของฉันนะพระยาค่ะอย่าใส่ผ้าไทยพระยาค่ะโหน่าสงสารจริงๆ พระโอรสโคมพัดเป็นผู้จัดมรดก ให้อัดอันตันหัวอก สุดจะหยิบยก ยักเยือง อันความจริง สุรินยองเป็นลูกพ่อ เกิดก่อน ความจริงแท้แน่นอน ต้องของนครต่อเนื่อง แต่ดูอาการพระเจ้ายา ดูทีท่าไม่ยอม เอาเรื่องเฉลยมาหวานล้อมมันคงไม่พร้อมทุกเรื่อง จุธามาศสุรดวดี สัญญานะเรามีแต่ต้น ถ้าคำสัญญาเอ็นโอน เราคงต้องโดนใบเรื่อง ต้องการเพียงหนึ่งทายาทที่สามารถครองเมืองภูมิใจเหลือเกินวันนี้เป็นวันมอบตำแหน่งรัตทายาทข้าผมมาพัดหนักใจจริงๆ เป็นเพราะเสด็จแม่ มาพอดีเลยตรงพระเจริญพระยาค่ะ ถวายพระพรพระเจ้าค่ะ ไม่ทันจะแก่จะเท่า นั่งพึมพำเป็นตาเท่าเฝ้าบ้านไปได้ ไม่มีอะไรเสด็จแม่ ก็กำลังคิดเรื่องรัตทายาทที่จะมอบวันนี้แล้วพระยาค่ะ ดีแล้ว เป็นไงบ้างล่ะ สองคนแม่ลูก คุยกันเพลินแล้วสินะเมื่อคืน ขอเดชะนะพระเจ้าค่ะพระพันปีหลวง ว่า ป่านนี้กี่โมงกี่ยามแล้ว ยังไม่เห็นขึ้นเฝ้าเลยพระเจ้าค่ะคืออะไรที่ เดี๋ยวฟังก่อน มันจะนินทาอะไรเรา ยิ้มแย้มแจ่มใสลูก วันนี้เป็นวันที่แม่รอคอย ใครที่ยังไม่มา กระหม่อมว่าตัดออกไปเลยก็ดีนะพระเจ้าค่ะ ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่เสียเวลา ไม่ต้องเสือก เกลียดใครไม่เท่าอีเตี้ยนี่เลยเชียว
รอตะกู้เสด็จแม่ รอสุร คน บ เรา ดี มั กัน บ ต้อง ตุลิน รู้ ย เว อ ลา ก่อ สิ น ลูกไม่ใช่เรื่องเล็ก เจ้าพี่ อ้าว ถวายบังคมไหมคะ มาพอดีเลยรัตบดี ๆ นี่ ตุลินยอ